ในที่ไม่เจอเจอขาดอะไรมาเพลงนี้เก่ามากดูส้มไปทำงานไปด้วยอุ้ยขอบคุณค่ะดูส้มไปชวนส้มคุยด้วยนะอ๋อใช่ชุดยูนิฟอร์มมันก็ต้องเรียบร้อยแหละ วันนี้ไปตรวจเหมือนกระดูกด้วยยังดีอยู่รอดอีก1 รายการวิตามินดีรับแดดเยอะพยายามออกกำลังกายทุกวันจนห่าวน้องเห็นกิบกระโปรงนักศึกษาก็จะร้องแหละกระโปรงพีทไม่รีดเลยพี่ไม่รีดเลย แล้วพี่ก็จะใส่แต่กระโปรงพีทเพราะพี่ขี้เกียจรีดไม่รู้ว่าจะรีดไปทำไมแดดเมืองไทยไม่ไหวค่ะดื่มนมแทนดีกว่าแต่ว่านมอ่ะไม่ได้ช่วยเรื่องแคลเซียมขนาดนั้นนะคะลองไปศึกษารีเสิร์ชดูแต่แดดเมืองไทยช่วง6 โมง 7 โมง 8 โมงช่วงแบบ8 โมง 9 โมงตั้งแต่6 โมงถึง8 โมง 9 โมงประมาณเนี้ยรับแดดแล้วได้รับวิตามินดีที่ดีอยู่ใช่ใช่อัดกิบดีกว่าถูกมีนมเสริมแคลเซียมค่ะแล้วเขาก็มีผลงานวิจัยว่าถ้าเรารับแดดเนี่ยเราก็จะลดการเป็นซึมเศร้าได้ด้วยดังนั้นออกมารับแดดกันเยอะๆนะครับส้มก็ออกมารับแดดนะเมื่อก่อนส้มก็กลัวแดดแบบติดร่มมากไปไหนก็ต้องมีร่มมีเสื้อแขนยาวอะไรเงี้ยแต่ช่วงนี้ออกกำลังกายตอนเช้าแล้วก็เดินรับแดดผ่างเล็กน้อยแป๊บหนึ่งทุกคนเดี๋ยวมาสักครู่มาแล้วตากแดดทุกวันดราม่าตอนนี้ตากแดดก็ต้องทาครีมกันแดดด้วยนะเดี๋ยวนี้เขามีเสื้อกัน UV แล้วอะเดี๋ยวส้มมาปักตะกร้าดีกว่าส้มซื้อเสื้อกัน UV ดีปะถ้าส้มปักตะกร้าทุกคนจะกดกันไหมอะแล้วทรง A กับมอไซค์คือมันจะไปเชื่อป่ะพี่ซื้อทรง A ตั้งแต่ปี 1แต่พี่ได้ใส่คือตอนปี 4ใกล้จะรับปริญญาแหละเพราะว่าไม่ค่อยชอบใส่ทรง A อ่ะมันเดินลำบากถ้าเป็นคนทำงานออฟฟิศประสาทช่องวันซึมเศร้าน่าจะรอดค่ะก็อาจจะไม่รอดนะคะอาจจะแบบเราไม่รู้เราต้องเช็คตัวเองรีเช็คตัวเองบ่อยๆบริษัทยูนิฟอร์มงั้นใช้เป็นครีมกันแดดเอาเติมระหว่างวันดีปะจะได้ไม่เป็นมะเร็งผิวหนังด้วย
ดนะถ้าได้ใช้เสื้อกัน UV ดีมากเลยเฉพาะคนขี่มอเตอร์ไซค์อุ๊ยงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูมาไลน์หนูอัตตะกร้าเลยฉันรู้สึกว่ามันดีมากอ่ะมันแบบไม่ได้ใส่แล้วร้อนอบมันใส่แล้วมันก็เย็นสบายอยู่ดีเป็นคนซื้อของที่ได้ใช้ค่ะ ถ้าไม่ได้ใช้จะไม่ซื้อต่อให้ศิลปินที่ชอบอะไรก็ไม่ซื้อถือว่ามีสติดีมาก respect ฉันจำไม่ได้เพลงนี้ก็เก่ามากอะเก่ามากแม้นานสักแค่ไหนจะรักกันไหมไม่รู้ไม่เพียงใจไหมที่ฉันจะยังรักเธอยังจะรอยังมีความหวังยังคงไม่เปลี่ยนใจฉันหาไม่เจอได้ยินเสียงเขาร้องไหมคะลองละพี่โซสวัสดีครับนุ่นวันนี้ไลฟ์ไหมวันนี้นุ่นไลฟ์ไหมจะยังรักเธอไม่ว่าเธอกับฉันวันนี้จะเสียงเหมือนเด็กเลยน้องโตน้องแก่มากแล้วค่ะแต่น้องเสียงใสเนาะน้องง่วงนอนหรือเปล่าไม่น่าน้องเดี๋ยวคือเขาเป็นแมวที่จริงๆนอนๆอ่ะไม่ง่วงค่ะกำลังเลียขนอยู่เพลงสมัยก่อนคือดังมากจริงยังคงไม่เปลี่ยนใจ
เธอต้องดูว่ามีเรื่องคุยไหมแต่น้องๆคอสมอสเขาไลฟ์ทุกวันเลยพี่ เดี๋ยวพี่ลงนึกว่าเขาขึ้นแน่ๆจริงเหรอเขาไลฟ์บ่อยกว่าพี่อีกเหรองงยังค่ะยังเลยค่ะช่วงนี้สำนวนดึกนะไม่ค่อยดีนะทุกคนอย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างพี่สวัสดีค่ะวันเนตเย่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 วันเนตเรื่องงานแล้วหรอคะสวัสดีดารุมาอุ้ยไม่ใช่ดีม สงสัยจะอยู่ในนี้ด้วยครับใครนะใครอยู่ในนี้ทางนี้ดึกทุกวันค่ะทุกคนเป็นไปได้อะการนอนสำคัญที่สุดนะพยายามนอนให้เยอะฮัลโหลจ้าสวัสดีค่ะไม่ได้เจอกันหลายวันเลยพี่ก็นอนดึกตื่นเช้าไม่ดีนะไม่ดี Hi เชื่อ Hi พาเด็กมาค่ายจะโอ้รักษาสุขภาพด้วยนะคะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยทุกคนเลยถ้าขึ้นอะไรกับคอร์สมอ2ได้ก็อยากขึ้นนะมีใครจะขึ้นปะหรือว่าไปพรุ่งนี้ดีแต่ว่าใครจะกล้าขึ้นทำไมอ่ะขึ้นไม่ได้หรอหรือว่าส้มดูหรอไม่นะทำไมขึ้นไม่ได้อ่ะเพราะอะไรใครบอกเหตุผลได้ไหมอาทิตย์นี้มีงานหนังสือเป็นปีแรกที่ไม่รู้จะซื้ออะไรดีหนังสือมีเยอะมากเลยพี่นี่ส้มก็ทยอยอ่านที่แฟนคลับซื้อมาให้อยู่ต้องถามน้องรู้แล้วทีนี้พี่ส้มฟันดีนะคะไปกันค่ะได้ครับฟันดีครับให้ดอกกุหลาบหนูก่อนไปได้หรอคะขอบคุณนะคะเพลงนี้เพลงอะไรอ่ะไม่เคยฟังเลยไม่รู้ว่าทุกคนเคยฟังเพลงนี้กันหรือเปล่าแต่หนูไม่เคยฟังโอ้
เพลงนี้ต้องฟังทนหุกอยากถามส้มว่าจุดมุ่งหมายของชีวิตคืออะไรจุดมุ่งหมายของชีวิตคือได้ทำในสิ่งที่ชอบมีความสุขกับปัจจุบันขณะเป็นคำตอบที่ดูแบบเพลนๆนะแต่ส้มว่าสมัยนี้มันก็หายากเนาะดังนั้นเราควรมีความสุขกับปัจจุบันนั่นคือตอนนี้นี่แหละเมื่อน่าจะอาทิตย์ที่แล้วมั้งส้มเห็นในแอปดำมีคนหนึ่งเขาแบบเขียนว่าแบบเขาแบบว่าไม่ค่อยอยากอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยที่เขาอยู่ทุกวันนี้ก็แบบเพื่อคนอื่นไม่เพื่อตัวเองเลยแบบประมาณว่าเขาไม่อยากอยู่แล้วอะแต่เขาเขียนยาวแต่ว่าใจความคือเขาไม่อยากอยู่ทำก็เลยคอมเมนต์แล้วส่งอีโมจิรูปหัวใจสีน้ำเงินไปให้ส้มแค่รู้สึกว่าก็เข้าใจแหละว่าโลกใบนี้มันอาจจะโหดร้ายสำหรับใครบางคนแต่ก็อยากให้ทุกคนมีชีวิตอยู่ไปเถอะอยู่เพื่อตัวเองจริงๆนะไม่มีใครรักเราได้ดีที่สุดนอกจากตัวเองใช้ชีวิตให้ดีเพื่อตัวเองนะทุกคนMy goal in life is to live happily every day 说得对胡姐姐แล้วถ้าเส้นทางมันยากลำบากล่ะส้มว่าชีวิตเราเกิดมาเพื่อเรียนรู้อะถ้ามันยากลำบากเราก็แค่เรียนรู้ที่จะเดินบนเส้นทางที่ยากลำบากยังไงให้มีความสุขมากที่สุดเราก็เรียนรู้ว่าเราได้อะไรจากการที่เราอยู่บนเส้นทางนี้ได้บทเรียนอะไรบ้างแล้วเราก็จะเติบโตอย่างแข็งแกร่งแล้วก็เมตตาต่อตัวเองเยอะๆนะแบบใจดีกับตัวเองเยอะใจดีกับคนอื่นเยอะต่อให้คนนั้นจะแบบไม่ใจดีกับเราอะแต่เราก็ต้องใจดีแล้วส้มก็พยายามคิดว่าส้มสามารถทำได้ทุกอย่างเชื่อให้ถึงที่สุดพยายามไม่มีคำว่ายากในพิจารณาตุกงมตัวเองประมาณนั้นไม่มีคำว่ายากไม่มีคำว่าเป็นไปไม่ได้ไม่มีคำว่าไม่ได้ไม่มีคำว่าลำบากแบบเราเชื่อสิ่งไหนสิ่งนั้นมันก็จะเกิดขึ้นI am happy to see you getting stronger and stronger. To see you. I can do ตอนสอบไม่ใช่อย่างเช่นบอกง่ายๆในสมมติเวลาเราออกกำลังกายแล้วเราเหนื่อยมากๆแล้วแบบเราทำไม่ไหวแล้วอะส้มจะพูดในใจเลยว่า I can do this I can do this จริงๆ
ไม่แน่ใจว่าทุกคนรู้จักเมเนเฟสหรือเปล่าแต่ส้มอะเชื่อสุดใจเลยนะอย่างตอนประกวดคอสมอสเนี่ยคือคะแนนตัวเองอะมันไม่ได้เว้ยมันรู้อยู่แล้วว่ามันไม่ได้ก็คือแบบแต่ก็เมเนเฟสมาตลอดว่าฉันได้คิดเสมอว่าฉันได้แน่เชื่อไม่รู้ว่าเชื่ออะไรเหมือนกันแต่ก็เชื่อในสัญชาตญาณเชื่อในจักรวาลเชื่อแล้วก็แค่ปล่อยให้มันเกิดขึ้นมันยากลำบากแหละแต่ถ้าเราเชื่อทุกอย่างก็เป็นไปได้แล้วมันก็ได้จริงๆบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะไม่ได้ตอนนี้วันนี้พรุ่งนี้ปีนี้แต่ว่าถ้าเราเชื่ออยู่ถ้าเราเห็นภาพตัวเองชัดเจนอะส้มว่าเราก็จะมีชีวิตที่เราเลือกนะหนูกลับมาแล้วซ้อมเสร็จแล้วหรอยามได้แล้วค่ะยังไม่จบเพลงหรออุ้ยซ้อมที่ไหนกันเนี่ยซ้อมที่ไหนกันอ่ะอ๋อซ้อมคอนโดเวียนในทีมส่วนกลางกลับบ้านดีๆสรุปน้องยังขึ้นไหมคะพี่ส้มได้ไหมอ่ะหมายถึงว่าขึ้นไลฟ์ด้วยกันได้เปล่าวะตัวส้มไม่ติดอุ๊ยเจนเย่ไลฟ์อยากจะขอไลฟ์กับพี่เจนเย่เลยน่าจะต้องรอถึงบ้านก่อนค่ะพี่ส้มมาจะไปพอดีใช่นี่ก็ครบชั่วโมงแล้วว่าจะไปแล้วเนี่ยพรุ่งนี้ไหมล่ะพรุ่งนี้เนี่ยอะไรยาวๆให้คิดว่าได้แหละคำที่อยากบอกกับเธอเพลงนี้ก็เก่ามากคิดถึงเธอแต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงอยากจะรู้ไม่ขึ้นแนะนำด้วยหรออะไรนะไม่ขึ้นแนะนำด้วยหรอจิ๋วพรุ่งนี้ไหมค่อยขึ้นพรุ่งนี้แทนใช่น้องอยู่บนรถถึงบ้านก่อนแม่ล่ะไม่เคยเก่งแต่รักหมดใจไม่รู้ว่าชอบอะไรจะหาให้เธอพูดไม่ค่อยเก่งแต่ฉันรักเธออย่าปล่อยให้เพ้อให้รักเธอข้างเดียวเพลงฮิตจีบสาวช่วงมัธยมโอเพลงเนี้ยคนไหนที่พูดไม่เก่งจะชอบโดนเพลงเนี้ยเพลงนี้
นี้ส้มได้ยินครั้งแรกคือตอนมัธยมเพลงนี้นานมากสมัยพี่อายุ20 กว่าว้าวสมัยสาวๆแต่รักหมดใจจะรู้ว่าชอบอะไรจะหาให้เธอจริงนะยุคสมัยเปลี่ยนแต่เพลงแบบว่าอมตะจริงๆที่หนูอยากเป็นศิลปินก็เพราะแบบนี้ด้วยแหละถ้าวันไหนวันหนึ่งโอเคเราทุกคนต่างต้องไม่ได้อยู่บนโลกนี้ยาวนานใช่ปะแต่ผลงานหนูยังมอบประโยชน์อะไรให้คนฟังคนรุ่นต่อไปทำให้เขามีความสุขทำให้เขาไม่เหงาอันนี้ก็คือเหตุผลอีกหนึ่งข้อที่อยากเป็นศิลปินน้องดาวดูมาคิดถึงครับน้องฝากบอกน้องขับรถอยู่โอเคครับให้รักเธอข้างเดียวแต่รักหมดใจจะรู้ว่าชอบอะไรจะหาให้เธอปล่อยให้เพลินให้รักเธอข้างเดียวหนูอยากเป็นศิลปินตั้งแต่อนุบาล3สมัยนั้นหนูเต้นแต่แน่นอกมันยกออกแบกเอาไว้นะทำดีมากลูกเป้าหมายชัดเจนสู้ต่อไปในทางนี้ว่าเพลงนี้จบแต่เราจะลงแหละแล้วพรุ่งนี้เราจะมาใหม่อุ้ยเพลงนี้อุ้ยแต่เชื่อป้าส้มไม่เคยแอบชอบเพื่อนเลยอะหมายถึงว่าเพลงมันเพราะนะแต่ไม่เคยใช้เพลงนี้เป็นประโยชน์อะเปิดเผยไปจนกลัวจะเสียใจจะเสียเธอปิดบังอยู่ตั้งนานและมันอัดใจยิ่งเราใกล้ชิดกันยิ่งหวั่นไหวจะสบตากับหลบตาเธออยู่เรื่อยไปห่างแค่เพียงเอื้อมมือแต่มันคือแสนไกลยิ่งเธอเป็นเหมือนเพื่อนสนิทยิ่งไม่มีสิทธิ์จะบอกไปหากเป็นใครไม่ใช่เธอทุกคนเงียบเลยอ่ะแต่เป็นเธอที่คุ้นเคยก็เลยต้องยับยั้งคอยฉันใจไหนมีใครเคยแอบชอบเพื่อนสนิทไหมคะและมันอัดใจยิ่งเราใกล้ชิดกันยิ่งหวั่นไหวจะสบตากับหลบตาเธออยู่เรื่อยไปห่างแค่เพียงเอื้อมมือแต่มันแค่แสนไกลยิ่งเธอเป็นเหมือนเพื่อนสนิทยิ่งไม่มีสิทธิ์จะบอกไปวันสอนไงนะคะนั่นดีไปดิปะเขายังไม่บอกอะไรมาเลยอ่ะทักไปอ่ะจะบอกไปว่ารักเธอสนิทมาชอบไหมลูกค่ะใช่ปะแสดงว่าเราเหมือนกันแน่เลยอ่ะไม่เคยมีเพื่อนสนิทเป็นแฟน
เป็นเพื่อนกันแหละดีละเคยค่ะสมัยอยู่ตอนอยู่ประถมว้าวป๊อปปี้เลิฟห่างแค่เพียงเอื้อมมือแต่มันคือแสนไกลยิ่งเธอเป็นเหมือนเพื่อนสนิทยิ่งไม่มีสิทธิ์จะบอกไปยิ่งเธอเป็นเหมือนเพื่อนสนิทยิ่งไม่มีสิทธิ์จะบอกไปว่ารักเธอถ้าชอบเพื่อนสนิทหนูว่าหนูน่าจะไม่เหลือเพื่อนค่ะมีคนเอ็นดูอะไม่เป็นไรนะเรามีเพื่อนน้อยแต่เพื่อนเรามีคุณภาพเคยค่ะแอบชอบไม่ไหวค่ะเพราะแอบทีไรดูทุกทีก็เราทำให้เขารู้หรือเปล่าเราบอกชอบเขาไปหรอแต่ก็ควรบอกนะจากวันนี้ประเทศไทยจะเปลี่ยนไปด้วย Head and Shoulders 100% คนไทยต้องไม่มีรังแค ไปแล้วทุกคน Head and Shoulders จบแล้ว แคสูงถึง 100% ไม่กลัวเสียเพื่อนหรอคะถ้าบอกไปอ้าวแล้วเราจะเก็บไว้ทำไมอะเมื่อเราชอบแล้วอะถ้าไม่บอกนี่คือแบบมันดูเสียดายมากกว่านะบอกไปแล้วถ้าเขาไม่ชอบก็โอเคก็ไม่เห็นเป็นไรเลยแต่ถ้าไม่บอกอะมันก็ดูความเป็นไปได้ก็คือศูนย์เลยอะแต่เขาจะมองเรายังไงถ้าเราบอกไปเราก็ต้องแน่ใจจริงๆว่าเราชอบเขาจริงๆเคยได้ยินไหมว่าถ้าเราชอบใครหมายถึงว่าถ้าเราชอบใครเราก็อยากเห็นความมีความสุขอันนี้เขาเรียกว่าแบบรักจริงๆอะรักโดยแบบไม่หวังสิ่งตอบแทนถ้าเขาไม่รับรักเราแต่ถ้าเราไม่บอกเลยนะความเป็นไปได้คือศูนย์เพราะเขาไม่รู้แต่ถ้าเราบอกเขาอะไม่แน่เขาอาจจะชอบเราก็ได้ถูกปะล่ะเขาอาจจะเปลี่ยนไปได้เลยไม่ใช่หรอคะไม่รู้ว่าแต่คิดว่าถ้าเราไม่บอกก็คือความเป็นไปได้คือศูนย์แน่นอนการบอกคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับส้มนะอันนี้สำหรับความคิดส้มแต่ถ้าไม่บอกก็ไม่เสียเพื่อนส่วนใหญ่น่าจะคิดอย่างนี้ตามสิริเปะอะแต่นี่มันชีวิตจริงนะเราจะแบบแอบชอบเขาไฟเดียวจริงๆหรอโอ้โหนุ่นเช่นที่ด้ากับวารางชอบก็ไม่บอกอย่างนี้ว้าบอกไปเถอะชอบใครก็บอกชีวิตมันสั้นไปละทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้มาไลฟ์ใหม่ขอบคุณมากๆที่เข้ามาคุยกันบ๊ายบายแล้วพรุ่งนี้น้องคอสมอสเข้ามาก็เข้ามาไลฟ์กันได้นะบ๊ายบายเดี๋ยววันเสาร์เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะรู้คำตอบแล้วแหละว่าจะไปไหมวันอันบ๊ายบายฝันดีนะคะจุ๊บบ๊ายบาย